1 ดอก2 ดอก3 4 ดอกครับนี่อีกครับ5 6 7 8เยอะครับผมเยอะหาต่อครับผมดูครับเต็มกำมือเลยครับหาอีกครับผมสวัสดีครับผมช่อง YouTube นนนาชาแนลเก่าครับผมเรามาตกปลาแล้วครับผมแม่น้ำมูลครับเดี๋ยวจะพาเขาไม้ไหมครับผมมันก็มาได้มานานแล้วครับขี่เจอเห็ดไปกลุ่มหนึ่งครับผมอุ้ยนี่ไม้ของเราดูลึกๆเลยครับนี่ครับนี่ครับไม้สวยๆครับผมถางไว้นานแล้วครับจุ๊บนี่ถึงแล้วครับผมนี่สภาพไม้ครับผมใกล้ๆกับไม้เก่าครับไม้เก่าอยู่ตรงนู้นครับผมเดี๋ยวนั่งตกตรงนี้ครับผมขออย่าเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับผมมาลุ้นกันครับผมจะมานประมาณครับผมกับคลิปตกปลาอยู่แม่น้ำมูลเหมือนเก่าครับผมหมายใหม่ครับว่ามันจะมีตัวหรือเปล่าครับผมฝากกันนะรับชมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมตกปลากันเลยครับมันหมานส่วนเหยื่อครับสูตรเดิมครับผมสูตรไข่เป็ดครับผสมไข่เป็ดไปครับชุดแรก
กินเหยื่อใส่เดือนครับผมปลาตะเพียนครับมาเลยครับผมตัวแรกครับมาเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับผมเหยื่อใส่เดือนครับใส่ลำข้างบนครับโดยใส่ลำข้างล่างครับใส่เดือนข้างบนแดดมาเลยมันมาเลยครับสวยๆแล้วครับดูครับเอาอีกไม้เดียวครับปลากระมังครับผมปลากระมังกินใส่เดือนครับผมตัวนี้ครับเหยื่อ2แบบครับผมงามๆเลยครับฝนมาแล้วครับนะครับฝนตกครับผมหลบฝนแป๊บหนึ่งครับมาลุยกันต่อครับผมบรรยากาศกำลังดีเลยครับนะครับฝนเกือบมาตกครับผมรอฝนหยุดตกก่อนครับเข้าลมก่อนครับผมหลังฝนตกครับนะครับท่านผู้ชมครับปลากี่ตัวแล้วครับ4 ตัวครับผมไซส์สวยๆแล้วครับผมต้องกลับบ้านแล้วครับฝนมารอบ2ครับผมมานอยู่ครับผม2 ชั่วโมงครับกลับบ้านดีกว่าครับดูครับมืดมาแล้วครับผมติดตามรับชมครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ